Every night I try to love, but your heart is made of stone. All my tears, they fall like rain, yet you leave me here alone. I give you all I have inside, you pretend it's all pretend. สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้ามาสู่เทศกาล Unbox iPhone อีกแล้วนะคะแล้วก็ปีนี้มีหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเป็นการปิดตำนานสีขาวปิดตำนาน Pro Max เพราะเครื่องนี้คือ16 Pro สี Desert Titanium ค่ะรู้สึกคิดถูกมากที่เลือกสีนี้นะคะเพราะว่ามันละมุนมากจริงๆส่วนในกล่องก็มีสายชาร์จเท่านี้เลยค่ะปีนี้ดูแบบมินิมอลกว่าปีอื่นๆเนาะปุ่มข้างซ้ายอันนี้ทุกคนจะเห็นกันบ่อยๆนะคะส่วนปุ่มข้างขวาตอนนี้มีปุ่มใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือ Camera Control มันจะเป็นแบบบุ๋มเข้าไปไม่ได้นูนเหมือนปุ่ม Power เนาะแล้วก็ยังเป็นชาร์จ Type C เหมือนเดิมค่ะไม่แน่ใจทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแต่ว่าอย่างแรกที่ต้องทำคือการติดฟิล์มนะคะไม่งั้นจะรู้สึกแบบไม่กล้าใช้เท่าไหร่แล้วก็ฟิล์มที่เลือกยังเป็นรุ่นเดิมเลยค่ะเป็นฟิล์มกระจก Ultimate Glass เป็นฟิล์มปกป้องระดับโปรของโฟกัสเลยมาใช้ฟิล์มของโฟกัสมาได้3รุ่น iPhone แล้วจะว่าไปก็เร็วเหมือนกันเนาะจากที่ใช้ iPhone รุ่นก่อนมาทำให้รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำโทรศัพท์ร่วงบ่อยมากๆนะคะเพราะว่าชอบไปหามุมกล้องแปลกๆมาถ่ายคอนเทนต์แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นหล่นก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่แต่ว่า1 ปีที่ผ่านมานัทไม่เคยได้เอา Ultimate Glass รุ่นนี้ไปเคลมเปลี่ยนใหม่เลยเพราะว่ากระจกไม่เคยร้าวนะคะและที่เห็นมันยืดหยุ่นบิดได้แบบนี้แต่ว่าน้องทนมากนะคะรับแรงกระแทกดีมากจริงๆแล้วก็เป็นปีที่แบบขอบฟิล์มมันบางลงมากด้วยเพราะว่า iPhone รุ่นนี้เขาก็ทำให้ขอบบางลงเนี่ยพอติดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้คือมองข้างๆแล้วฟิล์มมันดูบางมากเลยเนาะและที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือกระจกกันรอยเลนส์กล้องค่ะจากที่โทรศัพท์ชอบตกเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าดีแล้วที่ตัวเองติดกันรอยเลนส์กล้องอันนี้อีกทีนะคะไม่งั้นคงพะวงมากๆเวลาที่แบบทุกครั้งที่โทรศัพท์ตกอะแล้วก็ขอบเลนส์เนี่ยมันเป็นวัสดุไทเทเนียมเนาะก็เลยช่วยป้องกันรอบเลนส์กล้องเลยแล้วก็ปีนี้เนี่ยเครื่องของเราเป็นสี Desert Titanium เพราะฉะนั้นตัวกันรอยกลมๆอันนี้ก็จะเป็นสีที่กลืนไปกับตัวเครื่องด้วยค่ะมันก็จะแบบออกทองออกโรสโกลด์เฟดพอติดไปแล้วมันก็จะเหมือนไม่ติดแบบนี้การติดแบบนี้ไม่ได้รบกวนคุณภาพเลนส์นะคะยังถ่ายคอนเทนต์ใส่กิ้งเหมือนเดิมฟิล์มโฟกัสทั้ง2แบบมีรองรับ iPhone 16 ทุกซีรีส์เลยสามารถเข้าไปติดกับตัวแทนจำหน่ายได้นะคะหรือดูฟิล์มรุ่นอื่นๆได้ที่ focusshield.com ได้เลยเดี๋ยวนัทจะแปะพิกัดไว้ให้เหมือนเดิมเลยนะต่อไปเรามาดู Accessory กันบ้างค่ะมาดูที่เคสกันก่อนเลยก็คือแบรนด์ Casetify นั่นเองเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ออกสินค้ารุ่นใหม่เร็วมากๆเวลาที่ iPhone เปิดตัวนะคะและด้วยตอนนี้ที่มีความอินเกี่ยวกับสีสันสดใสมากขึ้นก็เลยเลือกเป็นลายเชอร์รี่สีแบบแดงๆแบบนี้มานะคะรู้สึกมันน่าจะสนุกเวลาได้ใช้งานแล้วก็ MagSafe ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้นัดใช้ iPhone สนุกขึ้นมากเดี๋ยวทุกคนดูคลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่า MagSafe หรือว่าวงแหวนด้านหลังตรงนี้สำคัญกับชีวิตเรามากแล้วก็เคสของเราเป็นแบบ Impact Case นะคะเป็นเคสกันกระแทกที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยก็คือมั่นใจได้เวลาออกไปใช้งานข้างนอกเนาะแล้วก็แน่นอนว่ามาคู่กับชาร์มอีกแล้วค่ะเป็นAccessory สุดคิ้วอันนี้เป็นแบบเชอร์รี่เม็ดเล็กที่เป็นรอยลูกปัดเวลาเราเอามาคล้องกับเคสก็คือจะเข้ากันถ้าใครจะสั่ง Accessory จาก Casetify อย่าลืมใช้โค้ดลดใน Description Box ด้วยนะคะเดี๋ยวนัทจะแปะพิกัดไว้ให้เหมือนเดิมใต้ล่างนะต่อมาเป็น Accessory ชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่ะอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อยๆเพราะว่านัทชอบใช้มากนะคะก็คือ Morph Tripod นั่นเองอันนี้เป็นสีใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาเป็นสีแบบออกพีชชมพูพาสเทลนะคะแล้วมันมีความเข้ากับสี Desert Titanium มากนี่แหละมันสามารถเอามาดัดเอามาตั้งเป็นไตรพอดเล็กๆเพื่อตั้งทำคอนเทนต์ได้นะคะเป็น Accessory อีกชิ้นที่นัดติดมากๆนัดใช้บ่อยมากๆกับ MagSafe ด้านหลังแบบนี้เนาะส่วนอันนี้เป็นซิลิโคนค่ะที่มันเป็นสุญญากาศเราสามารถมาแปะข้างหลังโทรศัพท์ที่มันเป็นเคสแบบนี้ได้แล้วเราก็เอาไปแปะกับผนังหรือว่ากระจกนะคะมันก็จะแปะดูดแล้วก็เราทำคอนเทนต์พวกฟิตเช็คหรืออะไรแบบนี้ได้เลย
อีกหนึ่งอ c เซสซอรีที่นัดอยากได้มานานนะคะคือมันเป็นเหมือนขาตั้งกล้องแบบห้อยคอที่เราเอามาสวมคอแล้วเราก็เอาโทรศัพท์เนี่ยมาติด MagSafe นะคะหลังจากนั้นเราจะสามารถถ่ายคอนเทนต์แบบเห็น2มือได้มันเป็นอีกหนึ่งมุมคอนเทนต์ที่เก๋มากแล้วนะก็ไม่เคยใช้นะคะก็เลยคิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อยๆเลยอันนี้คือปุ่ม Action นะคะด้านบนที่กดแล้วเราสามารถเลือกช็อตคัทได้ซึ่งปกติอันเนี้ยนะชอบเลือกเป็น Camera แล้วก็เลือกให้เปิดเป็นวิดีโอนะคะแล้วก็ถ้าเกิด iPhone 16 เปิดมามันก็จะเป็น iOS 18 แล้วนะคะนี่ปุ่มที่น่าสนใจคืออันนี้ค่ะ Camera Control เป็นปุ่มใหม่เลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปุ่มที่ทำให้นัดตัดสินใจเลือกรุ่น Pro มานะคะเพราะว่าคิดว่ารุ่น Pro ที่แบบหน้าจอมันไม่ได้ใหญ่มากมันน่าจะทำให้เรากดเจ้าปุ่มใหม่อันเนี้ยเจ้า Camera Control ได้ง่ายขึ้นนิ้วนั้นมันค่อนข้างสั้นนะคะก็เลยคิดว่ามันน่าจะสะดวกอันนี้มากกว่าและอันนี้คือการใช้ครั้งแรกที่ถ่ายให้ทุกคนดูซึ่งมันก็มีความแบบคือคิดว่าต้องฝึกใช้อีกหน่อยเพราะว่ามันยังไม่ค่อยชินมือนะคะมันก็ไม่ได้สีแก้มหมูเด้งขนาดนั้นหรอกเป็นอีกปีที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น iPhone เปิดตัวใหม่ iPad เปิดตัวใหม่แล้วก็ iOS ล่าสุดที่เราเพิ่งทำคลิปกันไปด้วยปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าปกติเราจะเห็นการ Unbox Pro Max สีขาวสี Silver ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับซีซั่นนี้ขอเลือกเป็นรุ่น Pro แล้วก็เป็นสีใหม่ Desert Titanium นะคะน่ารู้สึกว่าสีอ่ะมันเป็นสีออกโรสโกออกทองที่เฟดมากๆเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยเอะอะเท่าไหร่ถือไปถือมามันก็รู้สึกว่าจะออกขาวๆนวลๆด้วยซ้ำนะคะเป็นสีใหม่ที่เฟดละมุนสวยมากจริงๆจุดที่ตัดสินใจว่าอยากมาเป็นโปรแบบเว็บแรกเลยก็คือเรื่องของ Camera Control คือลองมานั่งนึกว่าอันเนี้ย Camera Control มันเป็นปุ่มใหม่เพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องได้ใช้บ่อยๆเราใช้ Pro Max เป็นปกติอยู่แล้วแบบเนี้ยคือนับเป็นคนนิ้วสั้นอะเอื้อมไปอย่างเงี้ยยังแบบมันยังเอื้อมไม่ถึงเลยก็เลยเป็นตัวตัดสินใจเริ่มต้นเลยว่านั้นเอาเป็นโปรดีกว่านิ้วสั้นๆของนัทน่าจะเอื้อมได้ถึงแล้วก็แบบอยู่ในท่าทางที่ถูกต้องแต่อีกอย่างหนึ่งที่แบบสเปคดีมากๆนะคะก็คือกล้องของรุ่น Pro กับ Pro Max เนี่ยเหมือนกันเลยถามว่าชอบจอใหญ่ไหมมันก็ชอบแหละมันเต็มตานะคะแต่ว่าถือไปนานๆก็หนักเราไปถือเครื่องเล็กถ่ายทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยคือมันถือง่ายมากมันจะไม่ล่วงลงมาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดู Camera Test กันว่าคุณภาพของรูปภาพแล้วก็วิดีโอเป็นยังไงนะคะ Every night I try to love, but your heart is made of stone. All my tears, they fall like rain, yet you leave me here alone. I give you all I have inside. You pretend it's all pretend. Your empty eyes, they break me down. Will this torment never end? Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways or set me loose. Cold nights and colder days, living in the shadows maze. I guess I never find the light, living in this endless night. Promises I never keep, whisper lies when I'm asleep. Lonely, I just sit and weep. Love me now or let me leave. Endless pain, it's all I know. Hurt me more or let me go. In this game, my heart will lose. Change your ways or set me loose. Endless pain, it's all I know.
ทุกครั้งที่ iPhone รุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตเรื่องสเปคกล้องอะไรแบบใหม่ๆตลอดเนาะอย่างปีนี้มันก็จะมี Extra ขึ้นมาก็คือเรื่องของ Camera Control มันเป็นปุ่มใหม่ในการควบคุมกล้องไปเลยรู้สึกว่า iPhone ให้ความสำคัญกับการทำคอนเทนต์มากขึ้นนะคะถ้าเกิดใครตาม IG นัดนะคะจะรู้ว่าเรามีเคยแอบบ่นกล้อง 15 Pro Max ไปบ้างว่าเวลาเราถ่ายเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปอะไรก็ตามรูปที่เรากดชัตเตอร์แล้วถ่ายออกมามันจะมีความหมองแล้วก็ดรอปลงนิดนึงนะคะคือเป็นปกติของกล้อง iPhone 15 Pro Max นัดเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่นัดถ่ายรูป 15 Pro Max อะคือนัดไม่กดแบบนี้แล้วอะมันทำให้เรากลายเป็นคนติดนิสัยกดอย่างเงี้ยเพื่อให้รูปมันได้แสงและสีเหมือนที่เราเห็นบนหน้าจอก่อนถ่ายจริงๆอย่างเราเป็นคอนเทนต์สไตล์สาวๆใช่ไหมก็จะถ่ายเซลฟี่บ่อยเราจะชอบเทียบสกินโทน iPhone กันเรารู้ได้เลยว่าตอนที่เรากดถ่ายเซลฟี่อะมันไม่ได้ดรอปลงเท่า 15 Pro Max อะสิ่งที่นัทชอบที่สุดในซีรีส์เนี้ยมันไม่ใช่ Camera Control แต่มันคือ Undertone ของ Photographic Style ผู้ใช้งาน iPhone แต่ละคนก็จะมีสีผิวหรือว่าไลฟ์สไตล์ total look ที่อยากได้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคือการที่เราสามารถปรับ undertone ได้มันก็จะมีความตอบสนองกับผู้ใช้งาน iPhone ได้หลากหลายมากขึ้นทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีกล่องสี่เหลี่ยมกล่องใหม่ขึ้นมาเราสามารถเอานิ้วลากไปที่โซนต่างๆของกรอบนั้นได้มันจะเป็นการปรับ undertone เราก็คือปรับสีปรับแสงอาจจะมีความผ่องขึ้นมีความดาร์กขึ้นแล้วแต่ total look ที่เราต้องการในอารมณ์นั้นๆน่ะซึ่งมันดีมากแล้วมันแบบเนียนกริบมากมันไม่ได้ดูเหมือนการใส่ฟิลเตอร์ที่แบบใส่แบบเอะอะแล้วเราสามารถปรับ undertone อันนั้นให้มันเป็นคล้ายๆกับค่าเริ่มต้นของกล้องเราตั้งแต่เปิดกล้องมาได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ทำคอนเทนต์กับ iPhone ชอบถ่ายรีวิวถ่ายงานสกินผิวบิวตี้หรืออะไรต่างๆเหมาะมากอีกอย่างหนึ่งที่เขาพัฒนาให้เหมือนกันก็คือเรื่องของเสียงเพราะว่าเราสามารถปรับคุณภาพของเสียงในไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายได้ด้วยแล้วมันก็สามารถปรับในแอปโฟโต้หลังถ่ายเสร็จได้เลยอย่างถ้าเกิดเป็นสแตนดาร์ดอันนี้จะเป็นเสียงปกติที่ทุกคนถ่ายแล้วได้ยินเลยค่ะอินพูดก็ได้นะเพราะว่ามันจะต้องทดสอบว่าระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เป็นยังไงเสียงมันไงอ่ะใช่เปิดเบอร์ 5นะคะอินพูดก็ได้นะเพราะว่ามันจะต้องทดสอบว่าระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เป็นยังไงใช่เปิดเบอร์ 5นะคะอินพูดก็ได้นะเพราะว่ามันจะต้องทดสอบว่าระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เป็นยังไงเสียงมันไงอ่ะใช่เปิดเบอร์ 5นะคะอินพูดก็ได้นะเพราะว่ามันจะต้องทดสอบว่าระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เป็นยังไงเสียงมันไงอ่ะใช่เปิดเบอร์ 5นะคะนายคิดว่าเรื่องของกล้องการทำคอนเทนต์กับ iPhone มันเป็นอะไรที่น่าสนใจเพื่อแบบเรามาทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกหวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยประกอบการตัดสินใจได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดใครอยากแต่งจอน่ารักแบบนี้นะคะนัดทำคลิปอัปเดต iOS ล่าสุดไว้ให้ด้วยก็สามารถไปดูกันได้นะคะดูไปแต่งตามไปได้เลยขอบคุณที่รับชมกันค่ะบ๊ายบาย